50%เลยเนี่ยแรงไหมเดี๋ยวรถเพื่อสบายเลยอ่ะบินง่ายไหมใช่ปีเป็นใหญ่ครับลมโอ้โหลมกดลมมาจากด้านนู้นเอี้ยวเบิร์ดไปขอเอี้ยวลมมาจากด้านนู้นโอ้เร็วนะพี่เต๋อเดี๋ยวลอง100อันนี้100นะเดี๋ยวจะลมพัด100นะ10 บาทขยับด้วยพอแล้วจะลงเหรอลงนะอย่าลองบินอ่ะเดี๋ยวครับ